ายไม่หยุดเลยอะ ใช่โอ้ย ที่คันคอมากเลย ไม่กินน้ำหรอก เดี๋ยวพี่ต้องกินน้ำอุ่นนิดนึง แล้วก็กินยาเข้าไปแบบ อืม อยากแก้ไอน้ำที่มันจะช่วยได้ ไม่หรอกทีแรกพี่หายเริ่มดีขึ้นแล้วแหละแต่ทีเนี้ยพี่ไปกินน้ำเย็นเลยมันก็เลยเป็นหนักขึ้นเลยนกก็ร้องตลอดเลยเนาะ ใช่ครับ